คนขี้เกียจครั้งหนึ่งนานมาแล้วยังมีชายชาวนาคนหนึ่งซึ่งอยากจะหาที่ดินอันอุดมสมบูรณ์สักแปลงไว้ปลูกข้าวโพดปลูกเผือกและปลูกมันชาวนาผู้นี้พยายามเสาะแสวงหาที่ดินตามริมฝั่งแม่น้ำตามชายป่าบ้างและเชิงเขาบ้างให้เป็นที่ที่มีพุ่มไม้เตี้ยๆพอที่จะตัดถางได้ง่ายในที่สุดก็คิดว่าตนเองได้พบที่ดินดังกล่าวแล้วตรงนั้นเป็นที่ดินที่ยังไม่ได้ถากถางอยู่ชิดกับป่าทางใต้เป็นที่รกร้างและเป็นไม้พุ่มและเป็นที่อุดมสมบูรณ์จนชายชาวนาคิดว่าถ้าปลูกมันปลูกข้าวโพดคงจะได้ผลผลิตดีเมื่อได้ที่ดินดีเช่นนั้นแล้วชายชาวนาก็กลับไปยังหมู่บ้านเพื่อจะไปหามีดและขวานมาฟันต้นไม้และพุ่มไม้เหล่านั้นเขาจัดแจงรับมีดจนคมกริบแล้วก็นำมาถางฟันต้นหมากรากไม้พอฟันลงไปได้หลายต้นเขาก็ต้องสะดุ้งด้วยความแปลกใจที่จู่ๆก็ได้ยินเสียงพูดดังแผ่วมาว่าใครมาตัดต้นไม้ของเราชายชาวนายืนตะลึงตัวตรงแล้วมองไปรอบๆด้วยความตื่นตระหนกตกใจแต่ก็ไม่เห็นมีใครในบริเวณนั้นชายชาวนาจึงลงมือฟันต้นไม้ต่อไปเพราะคิดว่าตัวเองคงหูฝาดแต่ไม่ช้าก็ได้ยินเสียงแผ่วเบานั้นดังขึ้นมาอีกใครมาตัดต้นไม้ของเราเขารีบยืนขึ้นและมองไปยังต้นไม้ที่อยู่เบื้องหน้าตรงชายป่าแล้วก็ได้สังเกตเห็นว่ากิ่งไม้กิ่งหนึ่งที่ต้นไม้นั้นมันกระดิกได้เมื่อเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็ได้ยินแต่เสียงถามแบบเดิมๆอีกเขาจึงรู้ได้ว่าเสียงนั้นคงเป็นเสียงของรุกขเทวดาหรือนางฟ้าที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้อย่างแน่นอนเมื่อรู้ว่าเป็นเสียงของนางฟ้าชายชาวนาก็เชื่อได้แน่ว่าท่านคงจะต้องใจดีแน่ๆเขาจึงตอบอย่างสุภาพและอ่อนน้อมว่าข้าเป็นชาวนามาจากหมู่บ้านหุบเขาทางโน้นที่มาที่นี่ก็เพื่อจะมาถากถางทำไร่เมื่อพูดจบก็มีเสียงต้นไม้เสียดสีกันดังขึ้นอีกและมีเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่าเราจะช่วยชาวนาคนนี้ตัดต้นไม้ดีไหมดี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 มีเสียงกระซิบตอบมาจากต้นไม้ต้นนั้นบ้างต้นนี้บ้างและทันใดนั้นเองต้นไม้ก็โค่นลงและถอนรากขึ้นจากดินเหมือนมีคนถอนที่ดินรกร้างก็ราบเรียบราวกับมีคนช่วยถอนและไถคราดให้ทางที่บริเวณนั้นไม่มีใครอยู่สักคนเมื่องานเสร็จสิ้นลงชายชาวนาก็อดปรับปลื้มใจไม่ได้ท้ายที่สุดก็กล่าวขอบคุณนางฟ้าและเทวดาที่สิงสถิตอยู่ในต้นไม้เหล่านั้นที่ได้ช่วยเหลือเขาในการครั้งนี้เมื่อชายชาวนากลับถึงบ้านเมียก็จัดแจงหาข้าวปลามาให้กินไว้เรียบร้อยแล้วก็ถามถึงเหตุการณ์ในวันนี้ว่าเป็นอย่างไรบ้างสามีตอบตรงๆว่าวันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดของข้าไม่เคยมีวันไหนที่ข้าจะถางป่าได้มากขนาดนี้มาก่อนเลยแต่เมื่อเมียถามว่าเลือกได้ที่ไหนสามีก็ไม่ยอมบอกแม้เมียจะซักไซ้ก็ตาม2-3 อาทิตย์ต่อมาชายชาวนาก็ได้ตกลงใจว่าถึงเวลาที่ควรเผาหญ้าในไร่อย่างที่บรรดาชาวไร่เขาทำกันแล้วจึงได้ออกเดินทางไปยังไร่ที่ถางไว้โดยนำฟืนสำหรับจุดไฟไปด้วยเดินไปพลางก็คิดไปพลางด้วยความอยากรู้ว่าคราวนี้จะมีนางฟ้ามาช่วยอีกไหมพอเดินมาถึงไร่ชาวนาก็จัดแจงเคาะไม้พยายามให้เสียงดังๆหวังจะให้นางฟ้าได้ยินและก็สมจริงดังหวังคือมีเสียงดังแว่วมาว่าใครมาเคาะตอไม้ของเราคราวนี้ชายชาวนาตอบทันควันว่าข้าเป็นชาวนามาจากหมู่บ้านทางโน้นและที่มาที่นี่ก็เพื่อจะมาเผาป่า
ทันใดนั้นก็มีเสียงหนึ่งดังออกมาว่าเราจะช่วยชาวนาคนนี้เผาป่าดีไหมดีเสียงกระซิบดังมาจากต้นไม้นั้นบ้างต้นไม้นี้บ้างทันใดนั้นพุ่มไม้ใบหญ้าแห้งๆเหล่านั้นก็ลุกติดไฟขึ้นมาทันทีไม่ช้าก็แผ่ลามไปทั่วพื้นที่ที่ปรับเรียบร้อยแล้วชายชาวนาไม่เห็นตัวนางฟ้าเหล่านั้นแม้กระนั้นชายชาวนาก็ยังร้องตะโกนออกไปว่าข้าขอพระเดชพระคุณที่นางฟ้าทั้งหลายมาช่วยข้าในวันนี้แล้วเขาก็เดินทางกลับบ้านพอวันรุ่งขึ้นก็กลับมายังที่นั่นอีกเพื่อขุดตอไม้ใหญ่ๆขึ้นต่อจากนั้นก็สับไว้เป็นท่อนๆกองไว้ตามชายทุ่งเพื่อจัดแจงทำฟืนต่อไปแต่งานนี้หนักไม่น้อยและทำให้ช้ามากตามปกติแล้วเขาต้องกินเวลาหลายวันกว่าจะเสร็จแต่แล้วเขาก็ลิงโลดอดใจไม่ไหวที่พอเหวี่ยงขวานลงไปในดินหนแรกก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาว่าใครมาขุดตอไม้ของเราข้าเป็นชาวนาจากหมู่บ้านทางโน้นชาวนาตอบข้ามาเพื่อขุดตอไปสับเป็นท่อนๆและก็เป็นดังที่เขาคิดคือนางฟ้าที่สิงสถิตต้นไม้เหล่านั้นได้ช่วยกันทำงานให้เขาไม่ช้าตอไม้ก็ถูกขุดจากดินขึ้นมาและสับเป็นท่อนๆเรียงไว้ดิบดีที่ชายทุ่งนั่นเองชายชาวนาเห็นแล้วก็กล่าวว่าขอบคุณท่านเหลือเกินแล้วก็เดินกลับบ้านอย่างมีความสุขนับแต่นั้นมาชายชาวนาก็ไม่ต้องทำอะไรเลยพอจะขุดดินนางฟ้าก็มาช่วยขุดถึงคราวหว่านข้าวโพดกับปลูกเผือกปลูกมันอย่างละครึ่งแปลงนางฟ้าผู้ดูแลที่ไม่เห็นตัวก็ได้มารับถุงข้าวโพดจากมือของเขายังไม่ทันไรทุกอย่างก็สำเร็จเรียบร้อยชายชาวนาไปที่ไร่ของตนทุกวันไปยืนอยู่ที่ชายทุ่งมองดูพืชผลที่โตวันโตคืนเขาไม่เคยต้องถอนหญ้าหรือวัชพืชที่มาแย่งอาหารพืชผลของตนไล่นกก็ไม่ต้องไล่บรรดานางฟ้าต่างช่วยกันไล่ให้ทำให้นางฟ้าต้องทำงานหนักแทนชาวบ้านนั้นอยู่ตลอดเวลาจึงเป็นอันว่าชาวนาคือผู้ที่สุขสบายที่สุดจะลำบากอยู่อย่างเดียวก็ที่เมียชอบถามไม่หยุดไม่หย่อนเรื่องไร่ที่ว่าอยู่ที่ไหนแล้วทำไมถึงได้ถอนหญ้าเสร็จเร็วนักแต่ทำยังไงผัวก็ไม่ยอมบอกด้วยกลัวว่าเมียของตนนั้นจะไปที่นั่นและทำให้นางฟ้าไม่พอใจเพราะเขารู้ดีว่าจำเป็นเหลือเกินที่จะต้องปฏิบัติแก่นางฟ้าด้วยความเคารพนับถือวันหนึ่งขณะที่ชายชาวนาไปดูพืชผลของตนเองพลางเปรียบเทียบกับคนอื่นๆและก็เห็นจริงว่าต้นข้าวโพดกับต้นเผือกต้นมันของตนนั้นเจริญเติบโตยิ่งกว่าของใครๆในที่นั้นถึงแม้ในขณะนี้ข้าวโพดนั้นฝักยังเขียวอยู่กินไม่ได้และหัวเผือกหัวมันก็ยังโตไม่พอที่จะทำขายแต่ชายชาวนาก็คิดว่าอีก2-3 อาทิตย์ก็คงจะเก็บเกี่ยวได้แล้วขณะที่เขาเดินลัดเลี้ยวไปตามทางเล็กๆเพื่อจะกลับบ้านปากก็แต่เบ่งร้องเพลงเกี่ยวข้าวอยู่อย่างสบายใจจู่ๆก็ได้เจอกับเมียที่ตามมาเมียเห็นดังนั้นก็พูดขึ้นว่าช่างสบายใจจริงนะวันนี้ข้าตามมาหมายจะบอกแกว่าฟืนเราหมดแล้วเย็นนี้ไม่มีฟืนหุงข้าวหรอกผัวได้ยินอย่างนั้นก็ชักหัวเสียที่รู้ว่าอาหารเย็นยังไม่เสร็จจึงบอกเมียว่าแกไปหาตามพุ่มไม้โน่นหน้าที่หาฟืนมันเป็นหน้าที่ของแกถ้าไปหาจากได้ของแกก็คงจะได้มากโขทีเดียวถ้าแกไม่บอกว่าไร่ของแกอยู่ที่ไหนข้าจะไม่อยู่กับแกแล้วนะข้าจะกลับไปอยู่กับพ่อแม่ตอนนี้ชายชาวนากลายเป็นคนขี้เกียจเพราะนางฟ้าช่วยทำอะไรให้หมดและการกลับไปที่ไร่อีกครั้งนั้นในยามนี้คงไม่ใช่เรื่องดังนั้นเขาจึงยอมบอกเมียว่าไร่ของตนอยู่ที่ไหน
แล้วก็ไล่ให้เมียไปขนฟืนมาให้พอหุงอาหารในเย็นนี้เขาบอกเมียโดยตลอดว่าไปถึงไร่อย่างไรแล้วก็เสริมว่าแกต้องรับปากข้าอย่างหนึ่งนะว่าแกจะไม่พูดอะไรอีกขณะที่อยู่ที่ไร่แล้วถ้าใครถามอะไรก็ไม่ต้องตอบจำไว้นะทำให้เมียอดแปลกใจไม่ได้แต่เมื่อรับปากว่าจะไม่พูดอะไรแล้วก็รีบพละจากไปครั้นมาถึงชายทุ่งเมียก็แปลกใจมากที่เห็นพืชผลงามทั้งไร่ถึงกับอุทานออกมาว่าข้าวโพดนี้คงจะกินได้ในเร็วๆนี้แล้วกะมังคิดแล้วนางก็หักข้าวโพดออกมาหนึ่งฝักแล้วก็ลองแกะเมล็ดออกมาชิมทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงดังมาว่าใครมาหักข้าวโพดของข้าได้ยินเช่นนั้นเมียชาวนาก็ลืมตัวลืมสัญญาที่ให้ไว้กับสามีจึงตอบอย่างเคืองๆว่าข้าวโพดนี่ไม่ใช่ของแกนะมันเป็นของผัวข้าต่างหากพูดแล้วก็เหลือบไปเห็นต้นเผือกจึงรีบจัดแจงเอามือขุดดินแล้วก็ก้มลงไปดูหัวเผือกในดินทันใดนั้นก็มีเสียงดังออกมาว่าใครมาขุดต้นเผือกของข้านี่มันไม่ใช่ต้นเผือกของแกนะนางร้องลั่นออกมามันเป็นของผัวข้าต่างหากเพราะฉะนั้นข้าจะขุดหัวเผือกสักเท่าไหร่ก็ได้ในขณะนั้นก็ได้มีเสียงต้นไม้เสียดสีกันแล้วก็มีเสียงกระซิบกระซาบทำให้นางกลัวจนตัวสั่นและนางก็ได้ยินเสียงดังขึ้นมาว่าเมียชาวนานี่อยากจะหักข้าวโพดอยากถอนต้นเผือกเราช่วยเขาดีไหมดีป้าช่วยกันเสียงดังเซ็งแซ่ขึ้นและแม้ว่านางนั้นจะไม่เห็นเจ้าของเสียงแต่ก็รู้สึกได้ว่ามีมือที่ตนมองไม่เห็นมาถอนเผือกและหักข้าวโพดที่อวบสูงเขียวสดจนกระทั่งข้าวโพดเหล่านั้นหักล้มละเนระนาดอยู่กับพื้นใช้การใดๆไม่ได้เลยเมียชาวนานั้นทั้งตกใจและกลัวมากไม่ยอมเก็บฟืนดังที่ตั้งใจไว้แต่วิ่งพลางร้องไห้ไปบ้านเมื่อผัวได้ยินเสียงเมียก็ออกมารับแต่เมียก็พูดไม่รู้เรื่องผัวก็เลยแน่ใจว่าเมียของตนต้องไปทำอะไรที่ไร่ไว้แน่ๆจึงพูดขึ้นว่านี่แกขัดคำสั่งข้าใช่ไหมเมียก็พูดไม่ออกได้แต่หวาดผวาเหมือนคนเสียสติผัวจึงคาดได้ว่าต้องเกิดเรื่องน่ากลัวที่ไร่ของตนเป็นแน่เขาจึงรีบวิ่งไปยังไร่ของตนเมื่อไปถึงก็เห็นกับภาพที่ทำให้เขาต้องตกตะลึงงันต้นข้าวโพดที่กำลังเขียวชอุ่มล้มระเนระนาดทั่วไร่แต่ละต้นยังไม่แก่จัดพอที่จะใช้การได้พืชผลอันงอกงามรวดเร็วอย่างน่ามหัศจรรย์ก็กลายมาเป็นสิ่งที่ใช้การไม่ได้ไปแล้วชายชาวนาจนปัญญาจะทำอะไรได้แต่ร้องตะโกนออกมาว่าช่วยด้วยหมายจะให้นางฟ้ามาช่วยอย่างเคยแต่ก็ไม่ปรากฏเสียงใดๆให้ได้ยินอีกเลยมีแต่เสียงมดที่ยกกองทัพมากินข้าวโพดที่ถูกหักเสียหายเหล่านั้นในที่สุดชาวนาก็ต้องเดินคอตกกลับบ้านเดินรำพึงรำพันขึ้นว่าข้าจะไม่ใช้นางฟ้าทำอะไรให้อีกต่อไปแล้วสมน้ำหน้าแล้วที่เราขี้เกียจเองข้าก็จะไม่ยอมเสียสัตว์อีกเลยเพราะถ้าหากข้าไม่พูดอะไรออกมาเราก็คงมีพืชผลชนิดชั้นเยี่ยมกว่าใครในละแวกนี้เป็นแน่ผลสุดท้ายในวันนั้นคนทั้งสองก็ต้องไปนอนทั้งที่ท้องยังหิวอยู่อย่างนั้นเรื่องของคนขี้เกียจก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังค่ะสวัสดีค่ะไอ้เบิ้มขี้เมานานมาแล้วมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายเบิ้มซึ่งใครๆก็เรียกติดปากว่าไอ้เบิ้มนายเบิ้ม
ไม่มีอาชีพอะไรนอกจากหมักสาโทเมื่อมีคนสั่งเท่านั้นแต่ถ้าไม่มีคนสั่งนายเบิ้มก็จะหมักสาโทกินเองด้วยความที่อยู่กับเหล้ายามาตลอดทำให้เขาติดเหล้าไปในตัววันหนึ่งในช่วงวันขึ้นปีใหม่ผู้คนที่ไปทำงานในต่างถิ่นก็กลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมพ่อแม่และญาติพี่น้องช่วงนี้นี่เองจึงเป็นโอกาสทองของนายเบิ้มที่จะได้หมักสาโทหลายไหทำให้เขาได้เงินมากมายพอสมควรนายเบิ้มจึงได้นำเงินส่วนหนึ่งไปให้พ่อกับแม่ที่อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งแต่เมื่อไปถึงก็ได้พบกับพี่ชายกำลังพาว่าที่พี่สะใภ้มากราบพ่อกับแม่นายเบิ้มเห็นว่าที่พี่สะใภ้ครั้งแรกก็รู้สึกไม่ถูกชะตาจึงได้นำเงินให้พ่อแม่แล้วขอตัวกลับพี่ชายเห็นดังนั้นก็เอ่ยทัดทานน้องชายทันทีอ้าวไอ้เบิ้มแกจะรีบไปไหนมารู้จักว่าที่พี่สะใภ้แกหน่อยสินายเบิ้มจึงหันมาสวัสดีพี่สะใภ้และขอตัวกลับทันทีด้านพี่สะใภ้ก็ยกมือรับไหว้พร้อมส่งยิ้มกลุ้มกลิ่มให้กับนายเบิ้มเห็นดังนั้นก็รีบลงจากเรือนไปทันทีและบ่นพึมพำผู้หญิงอะไรหน้าไม่อายนั่งอยู่กับว่าที่สามีแท้ๆยังยิ้มให้กับชายอื่นแบบนี้น่ะหรือจะมาเป็นพี่สะใภ้เรานายเบิ้มรู้สึกไม่ชอบว่าที่พี่สะใภ้คนนี้เอามากๆเพราะนางดูไม่จริงใจและท่าทางก็แสนจะเจ้าเล่ห์เพทุบายเกรงว่าพี่ชายจะไม่ทันเล่ห์เหลี่ยมของนางแต่นายเบิ้มก็ทำอะไรมากไม่ได้เพราะไม่อยากยุ่งเรื่องของคนอื่นแล้วเขาก็ได้กลับไปที่บ้านของตนเองที่ตอนนี้ยังคงมีลูกค้าที่สั่งสาโทมารอรับเหล้าสาโทอยู่หลายคนนายเบิ้มจึงจัดการคั้นเหล้าสาโทให้กับลูกค้าบางคนก็ยกไปทั้งไหเพื่อไปคั้นเองจะได้นำกากเหล้าไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ด้วยนายเบิ้มจึงไม่ถึงกับยากจนแต่ก็พอมีกินมีใช้เนื่องจากอยู่คนเดียวด้วยต่อมาพี่ชายก็ได้แต่งงานแต่งก็ถูกจัดขึ้นที่บ้านของพ่อแม่เครื่องดื่มในงานแน่นอนก็ต้องคือสาโทของน้องชายนั่นเองงานนี้ทั้งแขกเรือที่มาร่วมงานต่างก็สนุกสนานเคลิบเคลิ้มด้วยฤทธิ์น้ำเมาของน้องชายบางก็ขอนอนที่แคร่หน้าบ้านบ้างก็นอนที่ใต้ถุนบ้างบางคนก็นอนกอดหมาน้อยที่ลานหน้าบ้านสรุปแล้วงานนี้คนที่ยังมีสติก็คือนายเบิ้มเพราะคืนนี้เขาไม่ได้กินด้วยเนื่องจากหมั่นไส้พี่สะใภ้ที่ชอบส่งสายตาให้เขาบ่อยๆส่วนพ่อกับแม่นั้นและเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็หลับไปตั้งแต่หัวค่ำด้วยความอ่อนเพลียที่ต้องดูแลแขกในงานทั้งวันครั้นตกดึกนายเบิ้มก็ได้ยินเสียงหมาเห่าจากหน้าบ้านที่เป็นรั้วไม้ไผ่เตี้ยๆสามารถมองเห็นนอกรั้วได้อย่างสบายตอนนั้นนายเบิ้มเห็นว่ามีเงาตะคุ่มเขาจึงคิดว่าต้องเป็นโจรแน่ๆจึงย่องออกไปดูค่อยๆแง้มประตูรั้วออกไปมองซ้ายทีขวาทีก็ไม่เห็นมีใครเขาครุ่นคิดอยู่สักพักแต่ทันใดนั้นก็มีมือใครคนหนึ่งมาสวมกอดเอวจากด้านหลังนายเบิ้มนั้นตกใจมากพยายามงัดมือออกตอนนี้นี่เองจึงรู้ว่าเจ้าของมือนั้นคือพี่สะใภ้หมาดๆของเขานั่นเองพี่สะใภ้อย่าทำแบบนี้เลยใครมาเห็นเข้ามันจะไม่งามใครจะเห็นล่ะทุกคนหลับกันหมดแล้วก็มีแต่เรานี่แหละที่ใจตรงกันใครใจไปตรงกับเจ้าล่ะปล่อยนายเบิ้มดันมือพี่สะใภ้ออกจากเอวแล้วผลักไปข้างหน้าจนนางล้มลงกับพื้นแล้วก็รีบเดินกลับบ้านของตนไปทันทีแถมยังหันมาชี้หน้าต่อว่าพี่สะใภ้ด้วยเสียงที่ดุดันอย่ามายุ่งกับข้าอีกและอย่าไปทำแบบนี้กับใครอีกพูดจบเขาก็เดินลิ้วไปบ้านฝ
ฝ่ายพี่สะพ้ายก็กระทืบเท้าด้วยความเจ็บใจบ่นพึมพำว่าคนอะไรอ้อยป้อนถึงปากแล้วก็ยังไม่กินช่างโง่สิ้นดีก่อนที่นางจะเดินกลับเข้าบ้านด้วยความหงุดหงิดทางด้านนายเบิ้มเมื่อกลับถึงบ้านก็ดื่มสาโทจนเมามายกลุ้มใจแทนพี่ชายที่มีเมียไม่เอาไหนคืนนั้นเขาดื่มจนเมาและหลับไปโดยไม่รู้สึกตัวแต่พอรุ่งเช้าก็กลับมาเป็นปกติเหมือนเดิมหลายเดือนต่อมาคืนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตกระหว่างที่นายเบิ้มกำลังนั่งสวดมนต์ก่อนนอนอยู่ในบ้านก็มีเสียงหญิงคนหนึ่งร้องเรียกอยู่ที่หน้าบ้านนายเบิ้มจึงเปิดประตูออกไปพบว่าเป็นพี่สะพ้ายกับชายคนหนึ่งนางบอกว่าพี่ชายให้มารอที่นี่เพื่อจะมาฉลองที่ปีนี้ได้ข้าวไหลเกวียนและชายคนนี้ก็คือเพื่อนพี่ชายของเขานั่นเองนายเบิ้มก็แปลกใจพี่ชายมีเพื่อนหน้าตาแบบนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่แต่ก็ยอมให้เขาทั้งสองเข้ามารอในบ้านระหว่างนั้นก็มีลมกันโชกแรงเหมือนหน้าฝนทั้งที่เป็นหน้าหนาวหน้าเก็บเกี่ยวแล้วก็เกิดฝนโปรยปลายลงมาอย่างหนักเทียนที่จุดเพื่อให้แสงสว่างก็ดับลงไปหลายครั้งนายเบิ้มจึงได้นำเทียนพรรษามาจุดแทนคราวนี้แสงสว่างก็กระจายไปทั่วห้องเขาได้สังเกตเห็นว่าพี่สะพ้ายและชายคนนั้นมีใบหน้าที่ซีดเผือดก็คิดว่าคงจะหนาวจึงได้นำน้ำชาร้อนๆมาให้ทั้งสองได้ดื่มแก้หนาวครั้นเวลาราวเที่ยงคืนฝนก็เริ่มซาลงแต่ก็มีลมหนาวเข้ามาแทนที่ตอนนั้นมีเสียงหมาหอนเกลียวกราวอยู่ไกลๆสักพักก็ได้ยินเสียงพี่ชายร้องตะโกนเรียกที่หน้าบ้านไอ้เบิ้มเว้ยพี่ขอเข้าไปในบ้านแกหน่อยสิวะข้างนอกหนาวเหลือเกินนายเบิ้มจึงเปิดประตูให้พี่ชายเข้ามาในบ้านเมื่อเข้ามาถึงก็เห็นถ้วยน้ำชาวางอยู่2 ถ้วยพี่ชายจึงรีบหยิบมาดื่มแก้หนาวทันทีโดยที่เขามองไม่เห็นเมียของตนกับชายคนนั้นที่นั่งอยู่ข้างๆนายเบิ้มก็แปลกใจทำไมไม่ทักทายเพื่อนกับเมียของตนที่มารอตั้งแต่หัวค่ำจึงเอ่ยถามพี่ชายไปว่าพี่มาฉลองอะไรกันทำไมไม่บอกฉันล่วงหน้าล่ะฉันจะได้หมักสาโทไว้ให้ตอนนี้สาโทเหลือไม่มากแล้วมีลูกค้ามาเอาไปหมดฉลองอะไรวะฉันก็แค่ผ่านมาทำธุระแถวนี้ก่อนเลยแวะมาเยี่ยมแกก็เท่านั้นเยี่ยมฉันแล้วเมียพี่กับเพื่อนพี่ล่ะเมียที่ไหนวะข้าไม่เห็นรู้เรื่องพี่ชายเกิดร้อนตัวเมื่อน้องชายพูดถึงเมียเนื่องจากเมื่อ3 วันก่อนเขาเพิ่งจะฆ่าเมียกับชายชู้แล้วนำร่างไปฝังไว้ที่ป่าช้าท้ายวัดและที่เขามาคืนนี้ก็เพื่อจะแวะมาดูว่าร่างนั้นขึ้นอืดจนดินแตกหรือเปล่าเมื่อเสร็จธุระเขาจึงแวะมาหาน้องชายและขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่นั้นเมียและชายชู้ก็ปรากฏกายขึ้นตรงหน้าพี่ชายนั้นตกใจกลัวจนหน้าซีดเผือดส่วนน้องชายก็ตกตะลึงงันเมื่อเห็นร่างของทั้งสองยืนเท้าไม่ติดพื้นผี2 คนนี้พี่เพิ่งฆ่าตายเมื่อ3 วันก่อนมันคือผีแล้วพี่ชายก็วิ่งเตลิดออกจากบ้านไปด้วยความกลัวส่วนนายเบิ้มก็กลัวไม่ใช่น้อยแต่ก็ได้ขออโหสิกรรมให้แก่พี่ชายและตนก็บอกว่าจะทำบุญไปให้พี่สะใภ้ที่หน้าซีดเผือดก็ขอบคุณนายเบิ้มและทั้งสองก็หายตัวไปวันต่อมานายเบิ้มก็ไปทำบุญให้กับคนทั้งสองส่วนพี่ชายนั้นก็กลายเป็นบ้าปั้มเป๋อเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพ่อแม่เห็นลูกชายก็อดสงสารไม่ได้แต่ทั้งสองก็ดูแลลูกอย่างดียังไงลูกก็คือลูกหลังจากวันนั้นนายเบิ้มก็หมั่นทำบุญไปให้พี่สะใภ้กับชายชู้เพื่อหวังว่าจะช่วยให้พี่ชายนั้นหายเป็นปกติจนหลายเดือนผ่านไปพี่ชายก็เริ่มอาการดีขึ้นและที่สุด
เขาก็หายดีกลับมาเป็นปกติ และเขาก็ขอบวชให้พ่อกับแม่แบบไม่สึก ทั้งนี้ก็เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายด้วยนายเบิ้มจึงได้กลับมาอยู่กับพ่อแม่ดูแลท่านแทนพี่ชายชีวิตก็สุขสบายตามอัตภาพตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเรื่องของไอ้เบิ้มขี้เมาก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องคนขี้หวงชายหนุ่ม3 คนเป็นเพื่อนรักกันทั้ง3 คนหน้าตาไม่หล่อแต่ก็ไม่ถึงกับขี้เหร่แต่ก็ไม่มีสาวๆคนไหนอยากได้ไปทำสามีเลยสักคน3 คนจึงเกาะกลุ่มกันไว้ไปไหนก็ไปด้วยกันมีอะไรก็ช่วยเหลือกันแบ่งปันกันอยู่เสมอแม้เวลาคนหนึ่งล้มอีก2 คนก็จะช่วยกันดึงเขาขึ้นมาจนลุกขึ้นยืนได้เพื่อที่จะเดินไปพร้อมๆกันเรียกได้ว่ารักและหวังดีต่อกันเสมออยู่มาวันหนึ่งเพื่อนคนที่3ก็ได้ไปพบกับผู้วิเศษเข้าโดยบังเอิญเขาจึงได้ขอผู้วิเศษนั้นให้ช่วยเสกให้เขามีหน้าตาที่หล่อเหลากว่าเพื่อนอีก2 คนซึ่งเขาก็ได้ตามนั้นผู้วิเศษได้เสกให้เขามีหน้าตาที่หล่อเหลาเอาการจนทำให้เขามีสาวๆมารุมถึงต่างจากเพื่อนทั้ง2ที่ไม่มีสาวใดมาเมียงมองเลยเพื่อนทั้ง2จึงอยากจะหล่อบ้างเมื่อถามถึงผู้วิเศษว่าอยู่ที่ใดพวกตน2 คนจะได้ออกไปตามหาเพื่อจะให้ท่านเสกให้หล่อเหลาขึ้นมาบ้างเพื่อนคนที่3ก็อิดออดไม่ยอมบอกเพราะกลัวจะหล่อเหลาเกินกว่าตนพวกแกจะไปหาเขาทำไมพวกแกก็หน้าตาดีอยู่แล้วนี่ใครว่าล่ะเรา2 คนหล่อสู้แกไม่ได้เลยเพื่อนคนแรกพูดขึ้นและทั้ง2ก็ขยันขยอให้เพื่อนคนที่3นั้นบอกที่อยู่ของผู้วิเศษแต่เขาก็ไม่ยอมบอกตรงๆบอกเพียงว่าเดินไปตามเชิงเขาแล้วเลี้ยวซ้ายอีก5 ครั้งเลี้ยวขวาอีก5 ครั้งก็จะเจอกระท่อมหลังหนึ่งมีผู้วิเศษอยู่ที่นั่นแล้วก็ไปเริงร่ากับสาวๆต่อเพื่อนทั้ง2ก็ไปตามที่เพื่อนบอกเมื่อไปถึงก็เห็นกระท่อมจริงๆแต่เป็นกระท่อมร้างเหมือนไม่มีคนอยู่นับ10 ปีจึงได้กลับมาบอกเพื่อนอีกว่าเขาหาไม่เจอเพื่อนจึงบอกว่าตนบอกทางผิดต้องไปอีกทางหนึ่งตรงไปเรื่อยๆจะเจอต้นไม้ใหญ่แล้วจะมีบ้านเล็กๆข้างต้นไม้นั้นผู้วิเศษจะอยู่ที่นั่นเพื่อนทั้ง2ก็ออกเดินทางตามที่เพื่อนบอกเมื่อไปถึงก็เห็นกระท่อมจริงๆแต่เป็นกระท่อมร้างเหมือนไม่มีคนอยู่นานนับ10 ปีจึงได้กลับมาบอกเพื่อนอีกว่าต้นหาไม่เจอเพื่อนจึงบอกว่าตนบอกทางผิดต้องไปอีกทางหนึ่งตรงไปเรื่อยๆจะเจอต้นไม้ใหญ่แล้วจะมีบ้านเล็กๆข้างต้นไม้นั้นผู้วิเศษจะอยู่ที่นั่นเพื่อนทั้ง2ก็ออกเดินทางตามที่เพื่อนคนที่3นั้นบอกอีกแต่ก็ไม่เจออีกเช่นเคยเจอแต่ต้นไม้และป่ารกทึบจึงได้กลับมาบอกเพื่อนอีกว่าเพื่อนเอ๋ยเรา2 คนไปตามที่เพื่อนบอกแล้วนะแต่ไม่เจอผู้วิเศษเลยอ้าวไม่เจอหรือหรือว่าผู้วิเศษได้ย้ายที่อยู่ไปแล้วก็อาจเป็นไปได้นะเดี๋ยวขอข้าคิดดูก่อนนะว่าผู้วิเศษนั้นไปอยู่ที่ใดเพื่อนคนที่3ทำท่าครุ่นคิดแต่สิ่งที่เขาคิดนั้นหาใช่เรื่องผู้วิเศษไม่แต่เขากำลังคิดว่าหากตนบอกเพื่อน2 คนนั้นว่าผู้วิเศษอยู่ที่ไหนเพื่อน2 คนก็ต้องไปหาและได้เจอผู้วิเศษที่ทำให้ทั้ง2หล่อกว่าตนเป็นแน่คราวนี้สาวๆคงหันไปชอบ2 คนนั่นคงไม่มองเราอีกดังนั้น
ตนจะบอกทำไมให้โง่จะได้ไม่มีคู่แข่งแล้วเขาก็เผลอสะแยะยิ้มออกมาเพื่อนสองคนที่นั่งรอคำตอบก็พอจะเดาออกว่าเพื่อนคนนี้คิดอะไรอยู่จึงพูดขึ้นว่าไม่ต้องแล้วเพื่อนขอบใจมากนะขอให้เพื่อนเจอสาวๆที่ถูกใจเยอะๆก่อนแล้วกันเราสองคนขอไปตายเอาดาบหน้าเพื่อนคนที่สองเอ่ยขึ้นแล้วพาเพื่อนคนแรกออกเดินทางไปยังหมู่บ้านอื่นโดยที่เพื่อนคนที่สามนั้นไม่สนใจจะไปด้วยแต่อย่างใดยังคงหลงระเริงกับความสุขที่ได้มาโดยบังเอิญโดยไม่คิดถึงเพื่อนทั้งสองคนนั้นส่วนเพื่อนสองคนก็ได้ไปปักหลักอยู่ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งสองคนรวบรวมเงินก้อนหนึ่งเพื่อซื้อที่นาทำกินและปลูกกระต๊อบหลังเล็กๆอยู่ด้วยกันสองคนตั้งใจทำนาอย่างขยันขันแข็งแต่ทำยังไงข้าวก็ไม่พอขายสองคนจึงมานั่งปรึกษากันว่าจะทำอย่างไรดีถึงจะได้มีกำไรมากพอดีมีชายชราคนหนึ่งจูงควายมา1 ตัวบอกว่าต้องการขายควายเพราะร้อนเงินแถมยังบอกอีกว่าซื้อ1เหมือนได้2เพราะควายตัวนี้มันกำลังท้องอยู่ด้วย2 คนเพื่อนซีก็อยากได้แต่มีเงินไม่พอชายชราจึงขอข้าวเปลือกที่มีในยุ้งเมื่อตกลงกันได้ชายหนุ่มทั้งสองก็ได้ควายมาเลี้ยง1 ตัวต่อมาควายมันก็ออกลูกออกหลานมากขึ้นเรื่อยๆจนในที่สุดทั้งสองก็เปลี่ยนอาชีพมาเป็นการเลี้ยงควายขายได้กำไรมาก็แบ่งกันจนตอนนี้พวกเขามีควายฝูงใหญ่กว่า100 ตัวที่นาของเขาก็กลายเป็นข้อกควายไปแล้วใครต้องการซื้อควายงามๆก็ต้องมาที่ฟาร์มของเพื่อนซีทั้ง2 คนนี้ทำให้เขามีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายทั้งสองจึงคิดอยากจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนคนที่3ที่ตอนนี้เขามีเมียถึง3 คนเมียทุกคนก็เลี้ยงดูอย่างดีให้เงินใช้สอยไม่ขาดมือส่วนตัวเขานั้นไม่มีสมบัติใดนอกจากหน้าตาดีไปวันหนึ่ง2 คนจึงคิดว่าต้นจากบ้านเดิมมาหลายปีแล้วจึงอยากจะกลับไปเยี่ยมเพื่อนคนที่3เมื่อไปถึงและได้บอกเล่าให้เพื่อนฟังว่าตน2 คนนั้นมีอาชีพเลี้ยงควายเพื่อนคนที่3ก็หัวเราะก๊ากโดยคิดว่าพวกเขามีควายแค่ไม่กี่ตัวแต่เพื่อน2 คนก็ไม่ได้บอกว่าเขามีควายเป็น100 ตัวในคืนนั้นเพื่อน3 คนก็ได้ดื่มฉลองจนเมามายเพราะนานๆจะเจอกันทีจนเช้าวันรุ่งขึ้นคนในบ้านก็ออกมาเจอ3 หนุ่มนอนอยู่ที่ระเบียงคาวงเหล้าแต่สิ่งที่คนในบ้านนั้นแปลกใจก็คือเจ้านายของพวกเขาหายไปไหนกันนะทั้งนี้ก็ครบกำหนดที่ผู้วิเศษได้เสกให้เขาเป็นคนหล่อบัดนี้เขาจึงกลายมาขี้เหร่ตามเดิมเมื่อเพื่อนทั้ง2 คนเห็นว่าเพื่อนนั้นกลับมาเป็นเพื่อนคนเดิมเขาก็ดีใจแต่เพื่อนคนที่3กลับเสียใจรับไม่ได้แถมยังถูกบรรดาเมียขับไล่ออกจากบ้านเขาจึงหนีเตลิดและไม่มีใครได้ข่าวเขาอีกเลยตั้งแต่วันนั้นส่วนเพื่อนคนที่1และคนที่2ก็ทำมาค้าขึ้นร่ำรวยไม่หยุดหย่อนต่อมาพวกเขาก็มีครอบครัวที่อบอุ่นและเพื่อน2 คนก็รักกันเหนียวแน่นไม่มีเปลี่ยนแปลงเรื่องคนขี้หวงก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องลูกลิงนานมาแล้วณหมู่บ้านแห่งหนึ่งซึ่งเป็นชนบทห่างไกลความเจริญจะเข้าเมืองทีก็ต้องใช้เวลาเป็นวันๆเพราะต้องเดินเท้าใครมีเกวียนก็ดีหน่อยไม่ต้องเดินให้เหนื่อยเหตุนี้เองชาวบ้านจึงต้องอาศัยร้านขายของภายในหมู่บ้านของตนจะได้ไม่ต้องเดินทางไกลแต่ร้านค้าก็มีหลายร้านบางร้านก็ขายของเหมือนกันทำให้มีคู่แข่งมีข้อเปรียบเทียบอย่างเช่น
ร้านขายขนมฝักบัวของนายอาจกับนางอุ่นเรือนซึ่งเป็นร้านขายขนมฝักบัวที่ตั้งอยู่ในตลาดกลางหมู่บ้านโดยมีร้านขายขนมฝักบัวของนางวิไลเป็นคู่แข่งกันมานานแล้วแต่สองผัวเมียนั้นไม่เคยคิดจะแข่งกับนางวิไลแถมขนมฝักบัวของเขาก็ยังฟูนุ่มอร่อยลิ้นกว่าร้านของนางวิไลอีกด้วยลูกค้าจะมาอุดหนุนร้านของนายอาจและนางอุ่นเรือนมากกว่านางวิไลจึงคิดหาวิธีเพื่อดึงดูดลูกค้ามาที่ร้านของตนนางวิไลจึงตัดราคาลดแลกแจกแถมจนคนไหลเข้าร้านของนางทำให้นางเชิดหน้าชูคอเป็นยีราฟที่ขายดีกว่าสองผัวเมียนั่นแต่ขายได้ไม่นานลูกค้าก็หันกลับไปที่ร้านของสองผัวเมียนั้นตามเดิมพอรสชาติของขนมสู้ร้านนั้นไม่ได้ทำให้นางวิไลรู้สึกแค้นอยากจะแก้แค้นแต่ก็ไม่รู้จะทำวิธีไหนจึงจำใจต้องขายแบบขาดทุนบ้างได้กำไรนิดหน่อยบ้างวนอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆวันหนึ่งนางวิไลได้ไปเยี่ยมญาติที่เพิ่งคลอดลูกใหม่ๆและทราบว่าหมอตำแยท่านหนึ่งมีความสามารถในการทำคลอดเป็นอย่างดีนางวิไลจึงเข้าไปหาหมอตำแยคนนั้นซึ่งอายุก็ประมาณ70 ปีแต่ยังคงแข็งแรงนางวิไลยื่นข้อเสนอให้หมอตำแยคนนั้นเป็นควาย1 ตัวแลกกับการนำลูกของนางอุ่นเรือนไปทิ้งเสียในป่าซึ่งนางอุ่นเรือนเองก็ได้ติดต่อหมอตำแยคนนี้เอาไว้นานแล้วตั้งแต่นางท้องได้7 เดือนตอนนี้นางก็ใกล้คลอดเต็มทีหมอตำแยคนนี้มีนิสัยโลภมากอยู่แล้วจึงยอมตกลงทันทีเมื่อครบกำหนดคลอดหมอตำแยรายนี้ก็ไปที่บ้านของนางอุ่นเรือนเพื่อเตรียมอุปกรณ์ต่างๆตามปกติวันต่อมานางอุ่นเรือนก็ปวดท้องคลอดหมอตำแยจึงได้สั่งให้ทุกคนอยู่นอกห้องตนเองจะจัดการเองแต่หารู้ไหมว่าหมอตำแยรายนี้ได้ให้ลูกน้องซึ่งเป็นชายแอบอยู่นอกหน้าต่างโดยในมือนั้นอุ้มลูกลิงที่เพิ่งคลอดใหม่ๆเอาไว้และห่อด้วยผ้าอ้อมที่ทำจากผ้าถุงเก่าๆของนางอุ่นเรือนรออยู่ก่อนแล้วและเมื่อนางอุ่นเรือนคลอดหมอตำแยก็รีบนำทารกน้อยห่อผ้าอ้อมลายเดียวกันและยื่นให้คนของนางที่หน้าต่างสับเปลี่ยนกับลูกลิงตัวแดงๆซึ่งก็เกิดวันเดียวกันพอดิบพอดีลูกชายของนางอุ่นเรือนก็ไม่ร้องสักแอะจึงเข้าทางหมอตำแยที่อุ้มห่อผ้าออกมาให้นายอาจผู้เป็นสามีและญาติๆได้ดูเมื่อทุกคนเห็นว่าเด็กนั้นเป็นลูกลิงทุกคนก็ถึงกับช็อกโดยเฉพาะนายอาจผู้เป็นพ่อช็อกจนพูดไม่ออกและก็อุ้มเอาลูกลิงนั้นไว้ในอ้อมแขนน้ำตาก็ไหลพรากไม่รู้ว่าเวรกรรมอะไรของตนและเมียลูกถึงได้เกิดมาเป็นลิงฝ่ายเมียก็เสียใจไม่แพ้กันแต่ทั้งสองก็ไม่ได้รังเกียจลูกลิงเลยยังคงรักเหมือนลูกและเลี้ยงดูอย่างดีทางด้านแม่ลิงที่อยู่กลางป่าเมื่อกลับมาที่โพรงไม้ก็พบกับเด็กทารกกำลังนอนหลับมันก็แปลกใจเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของมันแต่เป็นลูกคนต่างหากแล้วลูกมันหายไปไหนเจ้าลิงตัวโตเดินหาลูกจนทั่วป่าแต่ก็ไม่พบที่สุดมันก็ทำใจเลี้ยงทารกคนนี้เหมือนลูกทุกอย่างและตั้งชื่อให้ว่าอาชาจนเวลาผ่านไปเด็กชายตัวน้อยก็เติบโตขึ้นช่างพูดช่างเจรจาชอบปีนป่ายห้อยโหนเหมือนพี่ๆลิงในป่าเด็กน้อยแปลกใจว่าทำไมตนถึงได้แตกต่างจากแม่และพี่ๆจึงได้เอ่ยถามแม่ลิงว่าแม่จ๋าทำไมหนูถึงได้ไม่เหมือนแม่ไม่เหมือนพี่ๆเลยจ๊ะก็ลูกเป็นคนมีบุญมาเกิดไงล่ะ
ถึงได้ไม่เหมือนคนอื่นๆอย่าคิดมากเลยนะลูกแม่ลิงตอบตั้งแต่นั้นหนูน้อยอาชาก็ไม่เคยถามแม่ลิงอีกเลยทางด้านนายอาจและนางอุ่นเรือนก็เลี้ยงลูกลิงจนโตเช่นกันเจ้าลิงน้อยช่วยพ่อแม่ขายของและเรียกลูกค้าได้เป็นอย่างดีทุกคนไม่เคยเห็นลูกคนเป็นลิงต่างก็แห่กันมาดูและซื้อขนมกลับไปทำให้สองผัวเมียขายของดีกว่าเดิมหลายเท่านางวิไลก็ได้แต่เฝ้ามองทำอะไรไม่ได้แต่บ่นพึมพำอย่างหัวเสียอุตส่าห์เอาลูกมันไปทิ้งมันก็ยังขายดีอีกเฮ้ยที่สุดนางวิไลก็ต้องเลิกขายเพราะขาดทุนจึงหันไปขายอย่างอื่นแทนสองผัวเมียก็ขายดิบขายดีแทบทำไม่ทันพอปิดร้านเจ้าลูกลิงก็เกาะไหล่พ่อกลับบ้านมันมีความสุขที่สองคนนั้นรักมันเหมือนลูกเลี้ยงมันอย่างดีวันหนึ่งสองผัวเมียนึกอยากกินของป่าจึงได้ชวนกันไปหาของป่าใกล้บ้านตั้งใจจะทำอาหารเย็นวันนี้อีกอย่างก็จะได้พาลูกลิงไปเปิดหูเปิดตาด้วยเมื่อลูกลิงเห็นต้นไม้มันก็กระโดดไปเกาะและปีนป่ายตามสัญชาตญาณของลิงอย่างสนุกสนานทั้งสองเห็นลูกมีความสุขก็พลอยมีความสุขไปด้วยจึงปล่อยให้ลูกปีนป่ายห้อยโหนอยู่ในบริเวณนั้นตนและภรรยาก็เก็บผักเก็บเห็ดแถวนั้นแต่แล้วจู่ๆทั้งสองก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินเสียงลูกลิงร้องเจี๊ยกๆดังลั่นป่าจึงทิ้งของในมือแล้วรีบวิ่งไปดูลูกทันทีเมื่อไปถึงก็พบว่าลูกไม่ได้เป็นอะไรยังคงเกาะอยู่บนกิ่งไม้แต่สายตาจ้องมองไปที่เด็กชายวัย10 ขวบที่ยืนอยู่กับแม่ลิงตัวหนึ่งซึ่งทั้งสองฝ่ายก็จ้องตากันด้วยความแปลกใจสองผัวเมียนั้นมองหน้ากันแล้วก็มองไปที่เด็กชายคนนั้นซึ่งมีหน้าตาละไม้คล้ายทั้งสองมากๆส่วนแม่ลิงก็ปีนป่ายขึ้นไปหาลูกลิงที่เกาะอยู่บนต้นไม้นั้นเมื่อไปถึงมันก็ดึงเอาลูกลิงมากอดไว้แน่นมันจำได้ว่านี่คือลูกของมันแล้วก็อุ้มลูกลงมาจากต้นไม้แล้วแม่ลิงก็จูงมืออาชาเด็กน้อยที่ยืนงงไปให้กับพ่อแม่ที่ยืนตะลึงงันไม่แพ้กันเจ้าจงกลับไปอยู่กับพ่อแม่ของเจ้านะลูกมันคงถึงเวลาแล้วล่ะแม่ลิงพูดกับเด็กน้อยในภาษาลิงอาชาก็ร้องไห้กอดแม่ลิงไว้แน่นแม่จ๋าหนูลาก่อนแล้วหนูจะมาเยี่ยมแม่บ่อยๆนะเด็กน้อยร่ำลาแม่ลิงและโผล่เข้าไปสวมกอดพ่อกับแม่ที่แท้จริงพ่อแม่ก็สัมผัสได้ว่าเด็กคนนี้คือลูกชายของตนจึงได้บอกกับลิงไปว่าเราสองคนขอบใจเจ้ามากนะที่เลี้ยงลูกเราอย่างดีลูกของเจ้าเราก็เลี้ยงดูเขาอย่างดีเช่นกันพูดจบเจ้าลิงน้อยก็กระโดดมากอดสองผัวเมียมันร้องไห้ที่ต้องจากพ่อแม่เช่นกันที่สุดแล้วพ่อแม่ลูกก็ได้กลับมาอยู่กันพร้อมหน้าอย่างมีความสุขส่วนนางวิไลเมื่อรู้ว่าลูกของนางอุ่นเรือนกลับมาแล้วนางก็กลัวความผิดจึงย้ายไปอยู่ที่หมู่บ้านอื่นและไม่มีใครได้ข่าวนางอีกเลยเรื่องของลูกลิงก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะนิทานเรื่องสะใภ้จอมโลภณบ้านทรงไทยโบราณหลังหนึ่งในหมู่บ้านอันห่างไกลยังมีครอบครัวหนึ่งซึ่งประกอบไปด้วยพ่อตาลูกชายและลูกสะใภ้พ่อตานั้นมีสมบัติมากมายที่เป็นมรดกจากรุ่นปู่ย่าสืบทอดกันมานานแล้วเพราะเป็นตระกูลผู้ดีเก่าไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องทำเรือกสวนไร่นาเหมือนชาวบ้านก็มีกินมีใช้เพราะมีสมบัติเก่ามากมายไร่นาก็ให้เขาเช่านอนเก็บค่าเช่าสบายๆพ่อตานั้น
แม้อายุจะมากแล้วแต่ความจำก็ยังดีมากตั้งแต่ภรรยาจากไปเมื่อหลายปีก่อนแกก็เอาแต่อ่านตำราโบราณหมกมุ่นอยู่กับตำราจนลูกๆคิดว่าพ่อคงสติเลอะเลือนไปแล้วแต่ความจริงแกกำลังศึกษาตำราป้องกันสมบัติของตนเองต่างหากที่ไม่ให้ผู้ใดมาแตะต้องสมบัติจนกว่าตนเองจะอนุญาตซึ่งเรื่องนี้แม้กระทั่งลูกชายก็ไม่เคยรู้มาก่อนชายชรากุมความลับที่ปกปิดไว้อย่างมิดชิดที่สืบทอดมาจากรุ่นปู่นั่นก็คือสมบัติอันล้ำค่าที่ไม่อาจประเมินราคาได้มันได้ถูกฝังอยู่ใต้พื้นบ้านทรงไทยหลังนี้ซึ่งบรรพบุรุษของพวกเขามีอัญมณีที่เคยประดับประดาในราชวงศ์ในยุคที่ล่วงลับไปแล้วมีหนังสือโบราณที่เกี่ยวกับเวทมนต์อยู่ด้วยทุกครั้งที่ได้ท่องคาถาดวงตาของชายชราจะเกิดแสงแวววาวอย่างแปลกประหลาดและยิ่งเป็นเวลากลางคืนแสงนั้นสว่างกว่าแสงเทียนมีหลากสีคล้ายสีรุ้งและเมื่ออ่านจบแกก็เก็บหนังสือเล่มนั้นไว้ในกล่องอย่างเดิมเรื่องนี้สะใภ้ในบ้านก็แอบเห็นอยู่บ่อยครั้งด้วยความอยากรู้อยากเห็นวันนี้เธอจึงทำขนมบัวลอยไปให้กับพ่อสามีได้กินในขณะที่พ่อสามีนั่งอ่านหนังสืออยู่ที่นอกชานพ่อจ๊ะฉันทำขนมบัวลอยมาให้ชิมจ้ะพ่อลองชิมดูหน่อยสิจ๊ะว่าอร่อยไหมนี่หล่อนทำขนมหวานเป็นด้วยหรือไหนเอามาให้พ่อชิมหน่อยพ่อสามีเอ่ยด้วยความสงสัย100 วันพันปีสะใภ้คนนี้ไม่เคยทำขนมหวานให้กินสักครั้งหญิงสาวจึงได้ยกถ้วยขนมไปวางตรงหน้าของพ่อสามีและวางช้อนไว้ให้อย่างสุภาพนี่จ้ะพ่อเมื่อพ่อสามีชิมดูก็ชมเชยว่าเธอทำอร่อยน่าจะทำให้กินตั้งนานแล้วสะใภ้ได้ยินก็ยิ้มแก้มปริในใจก็คิดหาคำถามว่าจะเริ่มต้นยังไงดีที่สุดก็คิดได้จึงได้ถามพ่อสามีออกไปว่าพ่อจ๊ะฉันเคยเห็นไฟสว่างออกมาจากห้องพระแสงอะไรเหรอจ๊ะทำไมมันสว่างกว่าแสงเทียนเสียอีกพ่อตาได้ยินดังนั้นก็ไม่พอใจหาว่าสะใภ้แอบดูตอนที่ตนท่องคาถาสำคัญจึงได้เอ่ยปากไล่สะใภ้ด้วยความโกรธนี่เจ้าแอบดูพ่อหรือไม่ใช่จ้ะฉันไม่ได้แอบดูจ้ะฉันบังเอิญผ่านไปเห็นเขาจริงๆไม่ว่าสะใภ้จะแก้ตัวยังไงพ่อสามีก็ไม่ฟังไล่ตะเพิดจนสะใภ้ต้องรีบลุกออกไปจากนั่นในที่สุดมันยิ่งทำให้เธออยากรู้ว่าอะไรกันนะที่อยู่ในกล่องนั้นมันต้องมีโอกาสสินะฉันต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อปิดบังอะไรฉันอยู่นางรำพึงรำพันอย่างหัวเสียซึ่งมีอยู่คืนหนึ่งลูกสะใภ้ก็ได้สังเกตเห็นทำให้เธอแปลกใจและสงสัยอยากรู้ขึ้นมาว่าพ่อสามีนั้นไปทำอะไรดึกๆดื่นๆเอ๊ะนั่นพ่อฝังอะไรลงไปใต้ดินนะลูกสะใภ้พึมพำเบาๆสายตาก็จับจ้องไปที่ชายชราที่กำลังขุดดินอยู่ที่ใต้ถุนบ้านแล้ววางกล่องไม้ใบหนึ่งลงไปใต้ดินด้วยความสนใจกับสิ่งที่เธอได้เห็นลูกสะใภ้จึงได้เริ่มปฏิปต่อเรื่องราวจิตใจที่อยากรู้อยากเห็นของเธอทำให้เธอตระหนักว่ากล่องนั้นต้องมีอะไรพิเศษแน่ๆสมบัติใช่ต้องเป็นสมบัติแน่ๆสะใภ้เบิกตาโพลงเมื่อคิดได้ว่าในกล่องใบนั้นต้องมีสมบัติล้ำค่าและเธอต้องเอามาเป็นของตนเองให้ได้ตอนนี้นี่เองความโลภจึงเข้ามาครอบงำสะใภ้ที่เคยเป็นคนดีกลายเป็นคนโลภไปในพริบตาหลายวันผ่านไปสะใภ้ก็รอเวลาที่พ่อสามีเผลอเธอจะต้องจัดการกับสมบัตินั้นให้จงได้แต่จนแล้วจนรอด
พ่อตาก็ไม่ได้ไปไหนยังคงอยู่บ้านทุกวันทำให้สะพ้ายไม่มีโอกาสเหมาะได้แต่รอต่อไปเรื่อยๆแล้วโอกาสนั้นก็มาถึงวันหนึ่งพ่อสามีก็ได้บอกลูกชายกับลูกสะใภ้ว่าตนเองจะไปเยี่ยมญาติที่หมู่บ้านหนึ่งอาจจะต้องค้างคืนหลายวันพวกเจ้าอยู่บ้านก็ดูแลบ้านให้ดีๆด้วยล่ะไม่จำเป็นอย่าให้ใครเข้าไปที่ใต้ถุนบ้านนะทำไมล่ะจ๊ะพ่อสะใภ้แกล้งถามขึ้นอ๋อก็มันมีงูเงี้ยวเขี้ยวขอเยอะเดี๋ยวมันจะกัดเอาชายชราเอ่ยแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางก่อนไปยังมองไปที่ใต้ถุนบ้านด้วยความเป็นห่วงสะใภ้สังเกตเห็นดังนั้นก็แอบกระยิมยิ้มย่องสมบัติเหล่านั้นมันต้องเป็นของฉันเมื่อพ่อตาออกเดินทางไปไกลแล้วฝ่ายสะใภ้ก็รอเวลาสามีออกไปทุ่งแต่สามีก็ทำทีว่าวันนี้ไม่อยากออกไปไหนอยากอยู่บ้านมากกว่าภรรยาจึงบอกว่าพี่จ๊ะฉันอยากกินปลาไหลต้มเปรตพี่ช่วยไปหาปลาไหลมาให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะได้สิเดี๋ยวพี่ไปหาปลาไหลมาให้พี่ก็อยากกินอยู่เหมือนกันไอ้ปลาไหลต้มเปรตเนี่ยที่สุดสามีก็ได้ออกไปทุ่งพร้อมอุปกรณ์จับปลาไปทีเขาก็ไปครึ่งค่อนวันภรรยาจึงได้ห่อข้าวและน้ำให้สามีไปกินกลางวันอีกอย่างเขาจะได้ไม่ต้องรีบกลับมาด้วยเธอจะได้ทำงานได้สะดวกนี่จ้ะข้าวกลางวันฉันเตรียมไว้ให้พี่แล้วพี่ไม่ต้องรีบกลับนะหาปลามาให้เยอะๆจะได้ไม่ต้องออกไปบ่อยๆจ้ะงั้นพี่ไปก่อนแล้วนะเอ็งอยู่บ้านก็ดูแลบ้านดีๆด้วยล่ะสามีถืออุปกรณ์หาปลาพร้อมห่อข้าวออกเดินทางไปตามทุ่งที่เคยทำเป็นประจำเมื่อสามีลับตาภรรยาก็ไปหาจอบเสียมหรืออุปกรณ์ที่สามารถมาขุดดินได้ขุดไปก็ตื่นเต้นไปขุดไปก็เงยหน้ามองซ้ายมองขวากลัวว่าใครจะมาเห็นใจก็เต้นระทึกอยากรู้เร็วๆว่าข้างในนั้นมีอะไรหรือว่ามีสมบัติมากมายขนาดไหนขุดไปสักพักก็ยังไม่เจอกล่องที่ว่าอีกพ่อนะพ่อจะฝังอะไรลึกขนาดนี้เนี่ยบ่นไปก็ขุดไปพร้อมกับปาดเหงื่อไปด้วยทั้งตื่นเต้นทั้งร้อนใจก็เต้นระทึกไม่หยุดทีนี้ก็ได้เจอกล่องที่ว่านั้นจนได้ว้าวเจอแล้วสมบัติของฉันจะรวยแล้วหญิงสาวค่อยๆแง้มฝากล่องใบนั้นออกมาอย่างช้าๆอีกมือก็บังตาไว้เกรงว่าแสงจ้าจากอัญมณีจะสาดส่องเข้าดวงตาจนพร่ามัวแต่ทันใดนั้นเองงูพิษและสัตว์มีพิษก็พวยพุ่งออกมาจากกล่องฉกเข้าไปที่ร่างของเธอแบบไม่ยัง้งเธอร้องครวญครางด้วยความเจ็บปวดในที่สุดก็ทนพิษบาดแผลไม่ไหวนอนตายอยู่ข้างกล่องใบนั้นนั่นเองเนื้อตัวเขียวดำไปหมดเมื่อสามีกลับมาเห็นภรรยานอนตายอย่างน่าอนาถก็ให้สังเวชใจและเสียใจเป็นที่สุดทั้งสงสารที่เธอไม่น่าโลภมากเลยเมื่อพ่อตากลับมาก็บอกว่ากล่องใบนั้นเป็นกล่องสมบัติของบรรพบุรุษมีสมบัติอยู่มากมายและพ่อจะจับต้องได้เพียงคนเดียวเท่านั้นหากผู้อื่นที่ไม่ใช่เจ้าของสมบัตินั้นก็จะกลายเป็นอสรพิษทันทีเมียเองไม่น่าโลภมากเลยเป็นเพราะความโลภมากของนางแท้ๆพ่อต้องขอโทษเองด้วยนะพ่อไม่ผิดไม่ต้องขอโทษหรอกจ้ะเมียฉันมันโลภมากเองถึงต้องตายอย่างน่าอานาถอย่างนั้นลูกชายก็ไม่โกรธพ่อและไม่โทษใครแต่เขาคงอยู่ไม่ได้หากไม่มีภรรยาจึงได้ขอบวชตลอดชีวิตนิทานเรื่องตายายกับลูกเสือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ยังมีสองตายายคู่หนึ่งได้ไปเจอลูกเสือที่พัดหลงกับแม่ของมันที่ชายป่าตายายคิดว่าคือลูกแมวป่าจึงได้สงสารและอุ้มมันมาเลี้ยงไว้ที่บ้านตากับยายเป็นคนรักแมวแกจึงเลี้ยงดูมันอย่างดีเจ้าแมวลายเสือตัวน้อยก็แสนจะเชื่องตายายจึงได้ตั้งชื่อให้มันว่าไอ้เสือโดยที่ไม่รู้ว่ามันก็คือลูกเสือนั่นเองเพราะหน้าตามันเหมือนกับลูกแมวป่ามากกว่าไอ้เสือวัยกำลังซนชอบกระโดดปีนป่ายต้นไม้เช่นเดียวกับแมวที่บ้านของยายมันมีทั้งหมาและแมวเป็นเพื่อนไอ้เสือมันจึงเติบโตขึ้นมาท่ามกลางเพื่อนต่างสายพันธุ์แต่มันก็รักกันมากไม่เคยกัดกันเลยเช่นหมากับแมวทั่วไปพอมันเริ่มโตขึ้นตายายจึงได้รู้ว่าที่แท้มันคือลูกเสือไม่ใช่ลูกแมวป่าอย่างที่เข้าใจแต่แกก็หลงรักมันเข้าไปแล้วเพราะเจ้าเสือมันอ่อนโยนไม่ทำร้ายใครเล่นกับหมากับแมวของชาวบ้านทุกวันเนื่องจากมันโตมาด้วยกันชาวบ้านในหมู่บ้านต่างก็หลงไหลในความน่ารักของมันเช่นกันแม้จะรู้ว่ามันคือเสือที่ต้องดุร้ายแต่ไอ้เสือกลับไม่มีความดุร้ายเลยในคืนหนึ่งแม่เสือตัวหนึ่งก็ได้บุกเข้าไปในหมู่บ้านเพื่อหาอาหารโดยได้กินเป็ดกินไก่ของชาวบ้านไปจำนวนมากชาวบ้านเหล่านั้นต่างก็ระดมยิงกระสุนปืนใส่เสือกลุ่มนั้นจนมันวิ่งหนีแตกกระเจิงเข้าไปในป่าแต่มีอยู่ตัวหนึ่งมันกลับไปหยุดอยู่ที่บ้านของตายายเพราะมันได้กลิ่นของลูกมันบริเวณนั้นเมื่อมันแน่ใจว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นของลูกมันแน่นอนแม่เสือก็กระโจนเข้าไปในบ้านของตายายทั้งสองเห็นเสือกระโจนเข้ามาก็ตกใจร้องลั่นไอ้เสือที่กำลังนอนหลับกับหมาที่ข้างบ้านก็รีบเข้ามาดูเมื่อเห็นเสือโคร่งตัวใหญ่กำลังจะขย่ำสองตายายมันก็คำรามเสียงดังลั่นโดยอัตโนมัติตามสัญชาตญาณเพื่อจะขู่ฝ่ายตรงข้ามฝ่ายแม่เสือได้ยินเสียงคำรามก็รีบหันขวับและได้พบกับลูกของมันที่หายไปหลายปีลูกแม่เจ้าคือลูกของแม่จริงๆด้วยใครลูกของเจ้าพ่อแม่ข้าคือสองคนนี้ต่างหากเจ้าเสือหนุ่มเดินไปที่ตายายที่ยังคงนั่งตัวสั่นเพราะความกลัวไม่กล้ากระดุกกระดิกกลัวว่าเสือจะตะปบเอายังคงนั่งมองไปที่ไอ้เสือกับเสือโคร่งตัวนั้นที่ยืนจ้องตากันไปมาซึ่งความจริงมันก็คุยกันอยู่ตามภาษาสัตว์นั่นเองนั่นไม่ใช่แม่ของเจ้าข้าต่างหากคือแม่แท้ๆของเจ้าเจ้าไม่ใช่หมานะเจ้าคือเสือเหมือนแม่นี่แหละกลับไปอยู่กับแม่นะลูกนะไม่ข้าจะอยู่กับตายายที่นี่เขาเลี้ยงข้ามาก็เป็นเหมือนพ่อแม่คนหนึ่งข้าจะทิ้งเขาไปได้ยังไงนางเสือผู้เป็นแม่เห็นลูกเสือยืนกรานไม่ยอมไปจึงไม่บังคับแต่ก็บอกว่าจะกลับมารับลูกภายหลังให้ลูกทำใจให้ได้เสียก่อนแล้วนางเสือก็กลับออกจากบ้านตายายไปในตอนนั้นก็มีชาวบ้านที่ต้องสูญเสียเป็ดไก่ไปหลายตัวไม่เห็นเสือเดินออกจากบ้านตายายพอดีพวกเขาจึงเข้าใจว่าตายายนั้นรู้เห็นเป็นใจกับเสือตัวนั้นด้วยความโกรธชาวบ้านจึงรวมตัวกันขับไล่ตายายออกจากหมู่บ้านแม้ตายายจะบอกไม่รู้ไม่เห็นก็ไม่มีใครเชื่อและขู่ว่าถ้าไม่ยอมย้ายออกไปจะเผาบ้านให้วอดตากับยายจึงจำต้องย้ายออกไปอยู่ที่กระท่อมร้างชายป่าพร้อมกับหมาแมวและไอ้เสือนั้นโกรธนางเสือมากที่ทำให้ตายายต้องลำบากเมื่อมันได้พบแม่ที่ชายป่ามันจึงกระโจนเข้าไปทำร้ายแม่ของมันนางแม่เสือนั้นก็ไม่สู้ลูกกลัวลูกจะเจ็บจึงยอมเจ็บฝ่ายเดียวและได้บอกกับไอ้เสือว่าแม่ขอโทษนะลูกที่ทำให้ตายายของเจ้าเดือดร้อนขอโทษ
แล้วตากับยายจะได้เข้าไปอยู่ในหมู่บ้านอีกหรือเปล่าล่ะไอเสือคำรามเสียงดังด้วยความโกรธแล้วก็กลับไปหาตายายและเพื่อนๆที่กระท่อมนางเสือรู้สึกผิดคิดหาวิธีให้ลูกนั้นกลับมาเข้าใจตนแต่ก็คิดไม่ออกจนอยู่มาวันหนึ่งก็ได้มีฝูงหมาป่าที่ดุร้ายเป็นสิบตัวบุกเข้าไปในหมู่บ้านดังกล่าวมันกัดกินเป็ดกินไก่ของชาวบ้านนอนตายเกลื่อนเล้าชาวบ้านก็เห็นกับตาแต่ทำอะไรไม่ได้แต่แอบดูอยู่บนบ้านยิงลูกกระสุนออกไปก็คงไม่มีประโยชน์เพราะเป็ดไก่ก็ตายเรียบแล้วพวกเขาก็ได้แต่เสียใจไม่มีใครช่วยได้แต่แล้วจู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงคำรามของเสือหลายตัวทุกคนโผล่หน้าออกมาดูพบว่านางเสือกับไอเสือลูกชายของมันและเพื่อนเสือป่าอีกหลายสิบตัวกรูกันเข้าไปขับไล่หมาป่าเหล่านั้นจนแตกกระเจิงไปจนหมดชาวบ้านดีใจที่ไอเสือมันมาช่วยไอเสือนั่นเองมาช่วยพวกเราเหรอขอบใจเองมากนะชาวบ้านคนหนึ่งตะโกนลงไปจากบ้านจากนั้นไอเสือกับแม่ของมันก็กลับเข้าไปที่ชายป่าไอเสือนั้นดีใจที่ได้ช่วยชาวบ้านให้พ้นจากหมาป่าที่ดุร้ายกลุ่มนั้นมันเริ่มมองแม่เสือในแง่ที่ดีขึ้นสองตายายดูออกว่าเจ้าเสือยังโกรธแม่ของมันอยู่ยายจึงเดินมาลูบหัวของมันพร้อมกับบอกมันว่าให้อภัยแม่ของเจ้าเถิดนะแม่เจ้าคงไม่ได้ตั้งใจทำให้เจ้าโกรธแม่เจ้ารักเจ้ามากนะไอเสือเอ้ยไอเสือนอนหมอบลงข้างๆยายให้ยายลูบหัวเกาคออย่างเพลิดเพลินเหมือนแม่ที่นั่งมองอยู่ข้างๆเมื่อเห็นว่าลูกไม่สนใจนางเสือก็เดินหนีไปที่อื่นด้วยความน้อยใจที่สุดสองตายายก็กล่อมเจ้าเสือสำเร็จมันยอมอภัยให้แม่ของมันและยอมกลับไปอยู่ในป่ากับแม่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสองตายายจะต้องได้กลับเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านอย่างเดิมด้วยต่อมาชาวบ้านก็ยกขบวนกันมารับสองตายายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านอย่างเดิมด้วยเห็นความดีของไอ้เสือที่ได้พาแม่ของมันไปช่วยเหลือชาวบ้านจากฝูงหมาป่าสองตายายจึงได้กลับไปอยู่ที่บ้านอย่างมีความสุขกับหมาแมวของแกส่วนไอ้เสือก็ได้กลับไปอยู่ในป่ากับแม่ของมันด้วยความเต็มใจและตั้งแต่นั้นมาทุกครั้งที่มีฝูงหมาป่าหรือหมาในบุกรุกเข้ามาที่หมู่บ้านไอ้เสือและแม่ของมันก็ต้องออกมาช่วยทุกครั้งชาวบ้านจึงได้อยู่กันอย่างสงบสุขตั้งแต่นั้นมาเรื่องตายายกับลูกเสือก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณที่รับชมและรับฟังสวัสดีค่ะ